ท่ามกลางทะเลทรายที่มองไม่เห็นจุดสิ้นสุดมีอาณาจักรหนึ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมืองที่ถูกเนรมิตขึ้นมาจากท่ามกลางความว่างเปล่าเมืองที่ความล้ำสมัยกำลังขยายตัวไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและเมื่อเราก้าวออกจากความวุ่นวายของเมืองนี้เราจะได้เจอกับสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาณาจักรความยิ่งใหญ่แห่งผืนทะเลทรายและสถานที่ที่ถูกขนานนามว่าสุดขอบโลกนี่คือริยาดเมืองหลวงแห่งประเทศซาอุดิอาระเบียใครที่บอกว่าประเทศตะวันออกกลางเนี่ยนะครับมีแต่ทะเลทรายครับต้องลองมาเที่ยวที่ริยาดครับเมืองหลวงสุดทันสมัยของซาอุดิอาระเบียดูสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าที่นี่นะครับไม่ได้เป็นแค่เมืองแห่งประวัติศาสตร์และทะเลทรายเท่านั้นแต่ยังมีอีกมุมที่ล้ำสมัยมากนะครับคือมันเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีแล้วก็ไลฟ์สไตล์เมืองใหญ่แบบคาดไม่ถึงเลยแหละที่สำคัญนะฮะริยาดเนี่ยเป็นเมืองที่คนไทยเดินทางมาเที่ยวได้สะดวกมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ฮะไทย Air Asia X นะครับมีบินตรงจากกรุงเทพที่ดอนเมืองเนี่ยไปถึงที่ริยาดแล้วนะครับสูงสุด4เที่ยวบินต่อสัปดาห์ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์ด้วยนะใช้เวลาเดินทางจากไทยนะครับประมาณ8ชั่วโมงก็ถึงเลยฮะเดินทางสบายครับเครื่องบินลำใหญ่เบาะกว้างนั่งสบายตลอดไฟล์นะครับโดยเฉพาะที่นั่งพรีเมียมแฟลตเบสนะครับนี่ปรับเอนราบได้ง่ายมากนะครับมีหมอนหนุนนะครับมีผ้านวมพร้อมกับบริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้แบบคุ้มค่ามากเรียกได้ว่านี่คือการเริ่มต้นทริปนะครับริยาดเมืองมรดกโลกกลางทะเลทรายได้แบบชิลตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยฮะสวัสดีครับทุกคนนะครับที่นี่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับรอบนี้เรามาอยู่ที่เมืองริยาดนะครับเมืองริยาดนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เจริญแบบล้ำมากๆนะครับของซาอุดิอาระเบียครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับอยากมาลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับต้องลองมาเที่ยวที่นี่ดูครับซึ่งวันนี้เรามาครั้งแรกนะฮะแล้วก็แน่นอนครับตอนนี้เรามีบินตรงแล้วนะครับประมาณ8ชั่วโมงนะครับก็ไทย Air Asia X นะครับก็มีบินตรงมาถึงที่ริยาดเลยนะก็แบบผมชอบเวลาบินอันนี้นะคือบินตอน4 โมงเย็นถึงตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับก็คือมาถึงปุ๊บเช็คอินนอนเลยเพราะว่ามันได้พักผ่อนไงนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้อยู่คอมฟอร์ตโฮเทลครับกลางเมืองเดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนไปโอ้โหแสงแดดตอนนี้เรามาเดือนมกราคมนะครับพร้อมกับเย็นจิตเอิญแต่จุดแจงอุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่ฮะ9 องศาครับผมนะใครที่คิดว่าฟังซาอุปุ๊บร้อนแน่นอนไม่จริงนะฮะถ้าเรามาต้นปีปลายปีเขามาเป็นทีมใส่แว่นลายกระกันฮะลายกระน้ำตาลไม่มี แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเดี๋ยวที่แรกจะไปกินข้าวก่อนนะเป็นเขาบอกว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดของที่นี่ชื่อดังมีหลายสาขาไม่ใช่ว่าดังฮะชื่อดังคือมีชื่อเสียงนะครับเช้ามายังไม่มีสมองเล่นมุกเวลาจะเรียกรถในซาอุอะครับมันใช้2แอปหลักๆที่เขาบอกนะคือ Uber กับ Careem นะครับ Careem ก็จะเป็นแบบมีความโลคอลหน่อยรถจะเยอะหน่อย Uber ก็จะได้แบบรถดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เดี๋ยวนี้จะลอง Careem ก่อนนะครับนี่เรียก Careem ไปแล้วกำลังเข้ามารู้ไหมครับว่าเมืองหลวงที่รายล้อมไปด้วยทะเลทรายอย่างริยาดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วชื่อของมันมีความหมายนะฮะมีความหมายว่าสวนครับเพราะว่าในอดีตนะครับที่นี่เคยเป็นโอเอซิสครับที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดกลางทะเลทรายเลยนะเป็นจุดพักของนักเดินทางครับท่ามกลางความแห้งแล้งซึ่งวันนี้ครับริยาดเนี่ยกลายเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของซาอุดิอาระเบียไปแล้วนะและเป็นบ้านของประชากรกว่า7 ล้านคนนะครับแต่กว่าจะมาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้นะครับประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าผ่านร้อนผ่านหนาวครับมาถึง3 ยุคหลักๆด้วยกันครับยุคแรกครับเริ่มต้นขึ้นที่เมืองดิริยาครับซึ่งถูกตั้งขึ้นโดยบรรพบุรุษของราชวงศ์ซาอุฮะ
เป็นช่วงประมาณศตวรรษที่ 18 ครับพวกเขาเนี่ยพยายามรวบรวมคาบสมุทรอาหรับครับให้เป็นหนึ่งจนเกิดเป็นรัฐซาอุดีนะครับที่ 1แต่สุดท้ายครับถูกกองทัพออตโตมันครับบุกทำลายไปจนล่มสลายและกลายเป็นเมืองร้างครับต่อมาครับในยุคที่2นะครับราชวงศ์ซาอุเนี่ยกลับมาทวงอำนาจคืนอีกครั้งหนึ่งฮะครั้งนี้เนี่ยพวกเขาเลือกย้ายเมืองหลวงนะครับมาที่ริยาดครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับดิริยานั่นเองนะแต่โชคร้ายครับที่เกิดการแย่งชิงอำนาจกันเองภายในครับจนเปิดโอกาสให้ตระกูลคู่แข่งอย่างอัลราชิดเข้ามายึดเมืองได้สำเร็จทำให้ราชวงศ์ซาอุครับต้องลี้ภัยไปอยู่นอกประเทศนานนับ 10 ปีจนกระทั่งครับเข้าสู่ยุคที่ 3 ครับในปี 1902 ครับกษัตริย์อับดุลอาซีซนะครับได้นำทหารเพียงหยิบมือครับบุกยึดเมืองริยาดคืนมาได้สำเร็จและใช้เวลาอีกกว่า 30 ปีครับในการรวมเผ่าต่างๆจนสถาปนานะครับเป็นราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการในปี 1932 ครับแต่รู้ไหมครับว่าในช่วงแรกของซาอุเนี่ยนะครับยังเป็นประเทศที่ลำบากอยู่เลยนะจนกระทั่งนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญครับเกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 ครับเมื่อมีการค้นพบน้ำมันที่เมืองดัมมามโดยเฉพาะบ่อที่มีชื่อว่าดัมมามนัมเบอร์7นะครับบ่อน้ำมันบ่อนี้แหละครับที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของคนทั้งประเทศไปตลอดกาลฮะรายได้มหาศาลนะครับจากน้ำมันเนี่ยทำให้ซาอุนะครับกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยสุดๆครับโดยข้อมูลจาก IMF นะครับระบุว่ารายได้เฉลี่ยต่อคนที่นี่นะครับเมื่อคิดตามกำลังซื้อจริงแล้วเนี่ยครับสูงถึง 61,920 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณเกือบ2ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะและวันนี้นะครับริยาดเนี่ยไม่ได้หยุดแค่ความรวยนะครับแต่มันกลายเป็นเมืองที่เติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดสุดๆครับปัจจุบันนี้ครับที่มีเมกะโปรเจกต์ที่สั่นสะเทือนวงการสถาปัตยกรรมนะครับอย่างเดอะมุคาบนะครับซึ่งเป็นอาคารทรงลูกบาศก์มหึมาที่จะเป็นเมืองเสมือนจริงในกล่องนะฮะซึ่งมีขนาดใหญ่พอที่จะยัดตึก Empire State ลงไปได้ถึง20 ตึกนะฮะและนอกจากนี้นะครับในเมืองริยาดนะครับยังมีเครือข่ายรถไฟใต้ดินไร้คนขับที่ยาวที่สุดในโลกโดยมีความยาวรวมถึง176กิโลเมตรเลยทีเดียวนะนี่แหละครับคือเรื่องราวของอดีตโอเอซิสเล็กๆกลางทะเลทรายสู่มหานครแห่งอนาคตในวันนี้แบบที่เราเห็นนั่นเองถึงแล้วครับโอเคจริงๆมันมี2ร้านนะตรงนี้มีร้านนี้เป็นร้านคล้ายๆแบบคล้ายๆ KFC ก็เป็นแบบฟาสต์ฟู้ดของที่นี่ข้างๆจะเป็นอาหารโลคอลนั้นวันแรกเราโลคอลกันเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้มีให้กินอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นร้านแบบฟาสต์ฟู้ดแบบโลคอลของที่นี่ คาเฟ่เทอรีย ใช่ไป เปิดตั้งแต่ตี 5:30 ปิดตี 3 เนี่ยคู่ใจยามยากเลยแบบนี่สั่งแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เป็นเหมือนมีเบอร์ครับแล้วก็เรียกแล้วก็ไปรับแค่นั้นเลยอร่อยนะ แกะเลยแหละ แต่อันนี้อร่อยนะไก่อะมันเล่นไปได้ ไก่นี่คืออร่อยเลยนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นก็จะแบบแปลกๆนึงถ้าคนไม่คุ้นนะครับอาหารฝั่งแบบตะวันออกกลางเดี๋ยวเราจะไปนะครับร้านไก่ทอดฮะเพราะว่าพอดีผมอยากกินไก่ทอดด้วยก็เลยเดินข้ามมาซื้อสักหน่อยแต่ให้รู้นะครับว่าอาหารไม่ได้กินยากนะครับโดยเฉพาะในเมืองนะฮะตอนผมไปอัลอูล่านี่ก็คืออาหารก็หลากหลายอยู่นะมันมีแบบอาหารยุโรปอาหารตะวันตกอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นมีอยู่นะฮะมาแล้วเขาก็ได้กินไก่ ไป เค็มนิด อันนี้อะไรนะเผ็ดเหรอ ครับใช่อาหารเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไปชุบแป้ง
เคครับ ที่แรกเรามาเขาเรียกว่าป้อมปราการมาสมักเป็นอารมณ์แบบเหมือนมิวเซียมด้วย เซียม คือเขาบอกว่าที่นี่จะเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการมีประเทศซาอุดิอาระเบียก็ไม่ผิด ถ้าเราย้อนกลับไปฮะทุกคนไปฟังก่อนป่าถ้าจะถามว่าจุดเริ่มต้นของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับเกิดขึ้นที่ไหนจะบอกว่าเป็นที่นี่เนี่ยก็คงจะไม่ผิดนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับคือป้อมที่มีชื่อว่าอัลมัสมักนะครับเป็นป้อมที่ถูกสร้างขึ้นในปี 1865 ครับโดยราชวงศ์ของซาอุเนี่ยแหละแต่มาสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับในปี 1895 ครับในช่วงที่ราชวงศ์อัลราชิดนะครับเข้ามายึดครองริยาดนั่นเองนะคำว่ามัสมักเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับเนี่ยแปลว่าหนาแน่นแข็งแกร่งสามารถดูได้จากสภาพกำแพงนะฮะนี่คือกำแพงดินเหนียวและอิฐโครนที่หนาปึกเลยนะทนทานต่อคมกระสุนนะครับและแรงกระแทกมานานเป็น100 ปีเลยนะและจุดพีคที่สุดของที่นี่ครับเกิดขึ้นในปี 1902 ครับคือตอนนั้นเนี่ยนะครับกษัตริย์อับดุลอาซีดนะครับผู้ก่อตั้งประเทศซาอุนี่แหละได้นำกำลังทหารนะครับเพียงไม่กี่สิบนายเองนะบุกจู่โจมป้อมนี้ครับกลางดึกเพื่อชิงเมืองริยาดคืนมาโดยหลักฐานของเหตุการณ์ในคืนวันนั้นครับยังคงมีให้เห็นอยู่ด้วยนะมันคือประตูบานเล็กที่ซ้อนอยู่ในประตูไม้ขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าอันโคคานะครับถ้าสังเกตดีๆครับเราจะเห็นนี่ฮะปลายหอกครับที่ปักคาอยู่ในเนื้อไม้มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะเล่ากันว่ามันคือปลายหอกนะครับที่ถูกปาใส่ศัตรูนะครับในคืนกอบกู้เอกราชนั่นเองครับแต่ปาไปไม่โดนนะฮะไปปักอยู่ที่ประตูฮะแล้วก็มีการบุกเข้าไปต่อนะครับจนสุดท้ายครับก็ได้รับชัยชนะมานั่นเองครับและชัยชนะครั้งนี้ครับเป็นชัยชนะที่เป็นจุดเริ่มต้นในการรวมชาติซาอุดิอาระเบียนั่นเองฮะปัจจุบันครับป้อมมัสมักนะครับถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วนะมีทั้งนิทรรศการภาพถ่ายอาวุธโบราณแล้วก็เรื่องราวการก่อตั้งราชอาณาจักรนะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ทำให้เรานะครับได้เข้าใจที่มาที่ไปของประเทศนี้ด้วยฮะเอาจริงบ้านเมืองเขาสะอาดมาก สะอาดมาก คือถึงมันจะดูเป็นฝุ่นก็เถอะแต่คือหมายถึงว่าสะอาดในมุมแบบไม่มีขยะจริงๆเขาฉีดเพื่อก็เป็นไปได้ แต่มันอาจจะมีฝุ่นเยอะเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเป็นประเทศทะเลทรายนะเลยต้องมีแบบฝุ่นนี่ฮะถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือป้อมนี้แหละที่ทุกเราเห็นทุกคนเนี่ยที่เป็นป้อมปราการเนี่ยสร้างมาจากอิฐโครนแล้วก็ฟางนะใช่ผสมกันแล้วก็อยู่ได้เป็นแบบมา100 ปีโหที่นี่เข้าฟรีนะฮะไม่เสียเงินคุณสามารถมารู้ประวัติศาสตร์ของที่นี่ได้ไปดูกันเขาบอกว่าเมื่อก่อนประตูใหญ่จะปิดเสมอแต่ประตูเล็กเนี่ยจะเปิดเนี่ยอันนี้เรียกว่าโคคาเขาบอกว่าเวลาคนเข้าอ่ะมันจะบังคับให้ต้องก้มหัวเหมือนทำความเคารพอ่ะเนี่ยมันเล็กแค่นี้เองเห็นไหมลองยืนเทียบให้หน่อยเห็นไหมฮะคือคนเข้าต้องก้มหัวใช่ส่วนรอยหอกในตำนานนะคือนี่ครับนี่เลยใช่นี่คือหอกที่บอกว่าเคลี้ยงเข้าไปแล้วก็ปักอยู่ตรงประตูเนี่ยเคลี้ยงพลาดนึกถึงหนังเรื่อง300เลยสปาร์ตันเนี่ยเคลี้ยงหอกแล้วก็ปักอยู่ตรงนี้เขาบอกว่าที่นี่นะครับสร้างตอนปี 1865คือเคยถูกใช้เป็นหลายอย่างแหละแต่คือถ้ามองข้างบนมันจะอารมณ์คล้ายๆเหมือนเขาวงกตนิดนึงโอ้นี่ห้องในป้อมนี่คือแบบดูดีเลยอ่ะมีการบูรณะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเนี่ยแต่ก็ยังคงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่อันนี้เป็นรูปนะครับเอาจริงนะมันก็ดูไม่ต่างจากปัจจุบันมาเพราะว่าก็ยังมีคนคือเขายังใส่ชุดแบบเนี้ยมาตั้งแต่สมัยก่อนนี่ฮะในรูปหอกปักตรงนี้เห็นไหมเนี่ยมีรูปจำลองครับว่าเคลื่อนออกมาผึกปักตรงนี้ครับแล้วเขาก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะทำดีมากดีจนไม่คิดว่านี่คือของฟรีอ่ะทุกคนมาเที่ยวได้เลยนะฟรี
อันนี้เขาเล่านะครับนี่เราเคลื่อนมาจากคูเวตนะครับเสร็จปุ๊บก็อ้อมมาปึ๊บเข้าริยาดนี่เข้ามาเสร็จไปดักอยู่ตรงข้ามฮะไอ้ตรงตลาดเมื่อกี้ก็คือรอจนถึงเช้าอะแล้วค่อยเข้าตีฮะวิชวลดิสเพลย์ฮะเฮ้ยโอ้โหทำแอนิเมชั่น to protect them, and they trusted him and started unifying what we now know. هذه قلعة المصمك ذات البناء القوي يدوم قليلا وعلى أطراف المدينة انتظر شقيق عبد العزيز مع 33 رجلا أي نداء للمؤازرة عند الحاجة يحاول الحاكم الهرم يريد عبد العزيز الدخول أولا لكن رجاله يصرون على الدخول بدلاอ๋อนี่ไว้ระบายน้ำเหรอ ที่เป็นไม้ยื่นๆออกมาเหมือนรางน้ำฝนอะเป็นช่องแล้วก็เจาะให้น้ำออกมาได้ อันนี้เป็นภาพของซูกนะครับซูกก็คือตลาดของเขาเป็นส่วนหนึ่งของเนี่ยมูไกบรา ส่วนนี้คือร้านตัดผมกับหมอฟันนะครับมาหาหมอฟันเขานั่งข้างๆคือนั่งข้างทางอย่างนี้เลยตรงนี้มีบ่อน้ำเขาบอกว่าที่นี่มันตีแตกยากมากเพราะมันมีบ่อน้ำมันเหมือนแบบสูบน้ำกินน้ำมีน้ำกินตลอดอะแบบปิดล้อมไปเถอะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ตั้งแต่สมัยก่อนนะอุ้ยลึกนะเนี่ยส่องได้อยู่โอ้แทบไม่เห็นก้นบ่อเลยลึกมากข้างหน้าเราก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสแควร์นะครับอัลซาฟัสสแควร์จริงๆถ้าดูจากแอนิเมชันเมื่อกี้เนี้ยแปลว่าเมื่อก่อนตรงนี้ต้องเป็นบ้านตรงนี้จะเป็นบ้านหมดเลยตอนนี้น่าจะรื้อหมดแล้วทำเป็นตลาดไปแล้วนี่ทุกคนคาเฟ่เก๋ๆมีเยอะนะคาเฟอีนบ่ได้ร้านไหนคะ อันนี้เหรอ ใช่ ได้ไปสิบ อ่ะสวยเลยล่ะเมียอะไรโอ้โหกินได้ไหมนุช เมื่อกี้นั่งคุยกับแมวเหรอครับ ใช่เฟรนลี่แมวเฟรนลี่มันมาแล้วมันหิวน้ำปะ ไปริยาดกลับบ้านเรา และเดินออกมาไม่ไกลนะครับเราจะเจอกับตลาดดั้งเดิมของเมืองที่มีชื่อว่าซุกอัลซันหนึ่งในตลาดเก่าแก่ที่สุดของเมืองริยาดนะฮะโดยคำว่าซุกเนี่ยแปลตรงตัวอยู่แล้วครับว่าคือตลาดมักจะเป็นคำที่ใช้เรียกตลาดในแถบตะวันออกกลางแล้วก็แอฟริกาเหนือนะฮะที่นี่มีลักษณะเป็นตรอกซอยแบบแคบๆนะฮะแล้วก็แบ่งเป็นโซนสินค้าชัดเจนนะฮะแต่ว่าที่ซุกอัลซันเนี่ยนะครับมีชื่อเสียงมากพิเศษในเรื่องของพรมฮะเพราะว่าในอดีตครับที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าขายพรมแฮนด์เมดคุณภาพสูงจึงเป็นที่มาของคำว่าซุกอัลซันซึ่งแปลว่าตลาดพรมนั่นเองนะนอกจากพรมแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมของเก่านะครับของโบราณหายากครับใครเป็นนักสะสมเนี่ยบอกเลยว่าต้องมาเดินตรงนี้ฮะนี่ไงเนี่ยใช่เข้าไปดูไหม
ก็เป็นล็อกๆแบบเจอ่ะอันนี้กลิ่นไม้กฤษณานะเป็นน้ำหอมเขาจะเผาไม้นี่กันไม้กฤษณาเขาบอกว่านี่คือกลิ่นของความรวย หรอ พอไม้กฤษณานี่แบบ นึก มา ว่า ทำไม่ใช่หมายถึงว่าเอามาทำน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยมันแพงเนี่ยที่เขาขายไม้กันนี่พวกนี้ใส่ชุดนี้ไหมล่ะ เนี่ยซื้อชุดนี้พวกนี้ไปเดินกลางทะเลทราย เอาสิลิซานันกายิป เปิดตะเกียงนี่ไงบอกข้าเถิดไทยงามเลิศได้บัตรบีอันนั้นมันก็ตกวิเศษโทษทีคนเรื่องเมื่อกี้คุณนายที่5เขาดูชุดนะครับแล้วก็ อย่าง เพราะว่า ไม่ถูกใจ พรุ่งนี้เราไปทะเลทราย ใช่ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันควรจะมีแบบ พริ้วพริ้ว พริ้วๆตอนแรกผมก็หาเหมือนกันเพราะว่าแบบมันจะได้มีอะไรกันลมหน่อย น่าจะลงแรง นี่สวยโอเคทุกคนได้เห็นนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูความเจริญนะครับความแบบทันสมัยของริยาดกันบ้างดีกว่าครับถนนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นถนนที่แบบรวมทุกอย่างแล้วเนาะจริงๆมันก็ใกล้ที่พักเราแหละเดี๋ยววนกลับไปตรงนั้นนะฮะไปกันตอนนี้นั่งรถมาลงนี่แล้วนะครับ King Fahad Road นะครับเป็นถนนที่แบบเขาจะเห็นตึกนะครับเต็มไปหมดเลยตึกแบบรูปร่างแบบเท่ๆออกแบบเท่ๆนะเขามาสร้างอยู่ตรงนี้หมดนะแล้วก็ข้างหลังเราครับเป็นตึกรูปปากกามีชื่อว่าไฟซาลิยาเซ็นเตอร์ฮะตรงนี้ยังไม่เห็นเราต้องเดินไปไกลๆก่อนเนี่ยดูตึกเขาฮะเหมือนหัวปากกาไหมในหัวปากกาแบบปากกาหมึกซึมอ่ะไม่ค่อยแนะนำให้ขับรถที่ซาอุนะครับยกเว้นไปโซนอาอูล่านะคือผมเคยเช่าขับแล้วปวดหัวมากเขาขับกันแบบ เปรี้ยวกราดมาก และเนี่ยนิดหน่อยบีบแต่นิดหน่อยบีบแต่บีบแบบนึงก็เป๊ะแบบ แล้วเขาเปลี่ยนเลนแบบไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ ใช่เอาจริงรถเยอะมากรถแบบเต็มแบบขับมันหลายเลนนะประมาณกี่เลนวันนี้6เลนฝั่งละ6เลนน่ะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานลอยเขาดูนะครับว่าสะพานลอยนี้จะเห็นอะไรบ้างแต่ว่าสวยมากสะพานลอยที่อลังการอันนี้คือสะพานลอยบ้านเขานะอลังการแม่เขากำลังจะสร้างแบบตึกอีกเต็มเลยฮะข้างหลังนี้เห็นไหมที่เป็นแบบเหมือนเชื่อม2ตึกด้วยดาดฟ้าเดานะถึงแล้วฮะนี่คือ Kingdom Center นะครับก็เป็นตึกที่สูงมากเราขึ้นไปดูวิวได้ด้วยแล้วก็เป็นห้างด้วยแต่เหมือน under construction หลายจุดเราจะกินข้าวที่นี่ครับที่นี่จะมีฟู้ดคอร์ทเขาใช้คำว่าหรูหราอยู่ชั้น3หรือเปล่านี่โอ้โหหูใหญ่อะเนี่ยแบบข้างในอ่ะห้างอ่ะในนี้จะมีแบบช็อปแบรนด์เนมหมดเลยนะครับโบเตกาโลเวปาด้า มีเยอะนี่ เป็นดี ชาร์จวิว มีหมดนะครับ ก็เจอแล้วฟู้ดคอร์ท เท่อย่างนั้น ใหญ่ เป็นแบบโซเชียลไดนิ่งชื่อเอามาไหนนะเอามาลาก้าเอามาหรือยังเอามาลาก้า มาแบบไอ้มา โอ้ยดูดีดูแบบเนี่ยดีเลยแหละ This is the kingdom of food ว่ะ
คนความหรูหราคืออะไรรู้ไหมมีค่าเข้า 28.5 คือจ่ายตังค์ก่อนแต่คือไม่รวมอะไรนะ 28.5 คือจ่ายค่าเข้าอย่างเดียวนะยังไม่ได้แบบจะกินอะไรนะถ้าตีเป็นเงินไทยไวๆอ่ะก็ลองคูณ9จริงผมคูณ10ไปเลยแล้วกันเผื่ออัตราแลกเปลี่ยนนะก็คือประมาณ280 บาทนะครับแล้วก็ราเมงเนี่ยเขาก็คิดประมาณ90ก็ตีไปว่าชามละ900นะครับคัตสึชิคเก้น850 บาทตีไปประมาณอย่างนี้เลยนะน้ำเปล่าขวดหนึ่ง80 บาทนะนี่คือราคาในตึกนี้ฮะต้องบอกก่อนว่านี่คือย่านธุรกิจนะครับจริงๆแล้วอย่างที่เราไปกินลอคอลเมื่อเช้าเนี่ยก็จริงๆไม่กี่บาทนะครับถูกๆประมาณแบบ20-30แต่ก็ถือว่า200ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะนั่นแหละอันนี้ผมกำลังหาข้อมูลนะว่าแบบค่าครองชีพในริยาดจริงๆแล้วเนี่ยมันแพงไหมคือในข้อมูลบอกว่าจริงๆแล้วแพงกว่ากรุงเทพนิดหน่อยนะครับเรื่องกินอยู่ค่าเดินทางพอๆกันโดยเฉลี่ยจะแพงกว่าไทยประมาณ 20-30% นะฮะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีความเหลื่อมล้ำสูงหมายถึงว่าในเรื่องราคาเช่นถ้าไปกินฟาสต์ฟู้ดแบบเมื่อเช้าที่เราไปเนี่ยมันจะประมาณชุดหนึ่ง14-20ริยาลก็คือแบบ100-200 บาทอ่ะใช่ไหมเคบับชิ้นหนึ่งประมาณ45-70 บาทอะไรเนี่ยน้ำเปล่าก็1-2 ริยาลก็แบบไม่เกิน20 บาทแต่ที่แพงเนี่ยครับคือกาแฟพวกคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารในห้างหรูๆเนี่ยเขาบอกว่าให้เตรียมไว้เลยอย่างต่ำๆ100นะครับประมาณ100ต่อคนก็คือเอาง่ายๆครับมื้อละ1,000อ่ะถ้ากินในห้างหรูหราในอาหารในห้างอาหารในร้านหรูก็คือจะแพงโดดขึ้นมาเลยนะครับคือราคามันจะแบบสวิงมากครับก็เมื่อเช้าเรากินแบบถูกให้ดูไปแล้วนะครับมื้อเที่ยงก็กินแบบแพงนะครับส่วนมื้อเย็นไม่กินนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วพูดเล่นโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับน่าจะต้องไปตรงที่ซื้อตั๋วแล้วก็เดี๋ยวขึ้นลิฟต์บูธเดียวขึ้นไปชั้น77แล้วก็น่าจะไป99โอเคแล้วหาจุดที่ซื้อตั๋วขึ้นสกายบริดจ์ไม่เจอนะครับแต่สุดท้ายเจอแล้วนะฮะไม่มีป้ายไม่มีป้ายเลยทั้งนั้นโอ้แค่นี้เลยเหรอแค่นี้เลยคือโอ้โหเขาก็บอกหัวละมองเราใช่นี่มันโดนเสาบังโดนบังจริงด้วยมองแล้วก็บังอยู่ไปและแล้วนี่ก็คือชั้น99โอ้ยเห็นแล้วมึนหัวเลยอ่ะสูงจริงคนสูงมากนี่มันแบบเห็นทั้งเมืองเลยอ่ะถ้าอยากเห็นเมืองริยาดจากมุมสูงนะครับแล้วก็เห็นทั้งหมดทั้งเมืองเลยนะครับต้องมาตรงนี้ฮะตรงนี้คือโลเคชันที่เป็นไอคอนิกที่สุดของริยาดแล้วครับนี่คือ Kingdom Center อันนี้บอกเลยครับว่าเป็นตึกระฟ้านะครับที่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ช่วงปี 2002 นะด้วยความสูง 302 เมตรนะซึ่งตอนที่สร้างเสร็จเนี่ยนะครับที่นี่เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในซาอุดิอาระเบียเลยนะจุดเด่นสำคัญครับคือรูปทรงของตึกฮะที่นี่มีดีไซน์ที่ออกแบบให้มีนี่ช่องโหว่เหมือนกับแบบที่เปิดขวดกลางเมืองใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามันไม่ได้ออกแบบมาเป็นที่เปิดขวดนะฮะจริงๆแล้วเขาได้อินสปิเรชันนะครับมาจากใบหน้าของผู้หญิงนะครับที่คลุมผ้านะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าความสวยงามนี้นะครับแฝงไปด้วยความฉลาดทางสถาปัตยกรรมนะครับเพราะว่าช่องโหว่นี้ครับช่วยให้ลมไหลผ่านตึกได้ง่ายลดแรงต้านมหาศาลนะครับที่มากระทำต่อตัวตึกฮะจนได้รับรางวัลระดับโลกมาแล้วนะฮะส่วนไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยครับนี่ฮะตรงนี้เขาเรียกว่า Sky Bridge นะครับเป็นสะพานลอยฟ้ายาว65 เมตรที่ตั้งอยู่บนยอดสูงสุดของตึกจากจุดนี้ครับเราจะสามารถมองเห็นวิวเมืองริยาดได้แบบพาโนรามานะฮะ360 องศานะครับและตึกนี้เนี่ยก็ยังตั้งอยู่บนถนน King Fahad นะครับซึ่งเป็นย่านธุรกิจแล้วก็ศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดโดยถนนเส้นนี้ครับเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังเลยแหละที่เชื่อมโยงความเจริญทั้งหมดของกรุงริยาดเอาไว้ด้วยกันฮะจะบอกว่าวันนี้คุ้มค่าเหมือนกันนะในการขึ้นมาถึงราคาจะแรงนิดนึงนะครับแต่แบบ
มันเห็นทั้งเมืองจริงๆอ่ะแล้วมันมีตึกสูงอยู่แค่ถนนเส้นเนี้ยที่จะมีตึกสูงๆอ่ะนึกออกไหมแบบตรงที่เราอยู่เนี่ยแบบเป็นตึกสูงเนี่ยรอบๆนะครับจะเป็นบ้านนะแล้วทั้งประเทศคุมโทนสีเดียวกันหมดสวยมาก เป็นไงฮะมองไป แซ่บมาก ทุกอย่างเป็น โทนเดียวกันหมดเลย สีน้ำตาลนี่สิคุมโทน คืออยู่ที่นี่ปีหนึ่งก็ได้ IG คุมโทนแน่นอนเพราะว่าถ่ายตรงไหนก็คือแบ็คกราวด์เหมือนกันหมดเนี่ยสวยจริงแล้วก็ทางเดินชอบมากเป็นเหมือนแบบสะพานแต่จริงคือใต้เราโหวนะ เราอาจจะอ๋อตรงนี้กัน ใช่ มันเหมือนไอ้ที่เปิดฝาขวดเขาบอกจริงๆอินสปิเรชันมาจากใบหน้าผู้หญิงใส่ผ้าคลุม ก็คือหน้าโผล่มาแค่นั้น ใช่ แค่นั้น โอเคครับ ไป และที่นี่คือดิริยานะครับ ใช่ แต่ว่าที่เรากระเดินไปอ่ะมันจะเป็นโซนที่เป็น World Heritage ได้ยูเนสโกนะฮะ คือที่เนี่ยเอาง่ายๆเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของราชวงศ์ซาอุซึ่งเป็นแบบตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเลย ตรงนี้มันจะเป็นโซนแบบร้านหรูๆแบบเป็นคาเฟ่เป็นบรันช์เป็นดินเนอร์และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันที่เมืองดิริยานะครับผมเมืองนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่เล่าไปนะครับว่านี่คือจุดกำเนิดของรัฐซาอุดิที่1นะฮะซึ่งจะเรียกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของซาอุก็คงไม่ผิดนะในอดีตนะฮะต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยรุ่งเรืองมากๆนะครับเป็นทั้งศูนย์กลางอำนาจนะฮะแล้วก็จิตวิญญาณของผู้คนทั้งหลายเลยแหละแต่จุดเปลี่ยนสำคัญครับคือการรบกับจักรวรรดิออตโตมันฮะทุกคนรู้ไหมว่าก่อนที่เมืองจะแตกเนี่ยนะครับดิริยานะครับถูกปิดล้อมยาวนานกว่า 6 เดือนเลยนะและพอพ่ายแพ้นะครับกองทัพออตโตมันเนี่ยนะครับก็ได้สั่งให้ทำการถอนรากถอนโคนทุกอย่างนะฮะทั้งเผาทำลายวังบุกกำแพงเมืองและที่โหดร้ายที่สุดครับคือการขุดรากถอนโคนต้นอินทผลัมทั้งหมดนะฮะเพื่อไม่ให้ที่นี่ครับกลับมาเป็นศูนย์กลางอำนาจได้อีกแล้วฮะเมืองนี้ก็เลยถูกทิ้งร้างให้กลายเป็นซากดินเหนียวอยู่นานนับ100 ปีนั่นเองนะจนกระทั่งครับมีการสถาปนาราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียขึ้นมาใหม่ฮะผู้นำรุ่นหลังครับจึงเริ่มกลับมาฟื้นฟูแล้วก็รักษาบ้านเกิดของบรรพบุรุษเอาไว้นะซึ่งหัวใจสำคัญครับคือการรักษาสภาพครับโดยเฉพาะเขตที่ชื่อว่าอัตตูไรฟ์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ถูกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกแล้วครับท่านและตอนนี้ครับดิริยาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เป็นแค่เมืองในอดีตอีกต่อไปครับเพราะว่ารัฐบาลครับทุ่มงบกว่า 63,200 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะเพื่อพัฒนาให้ที่นี่ครับกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ในฐานะเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศนั่นเองโอเคตั๋วที่นี่นะครับต้องควรกดมาล่วงหน้านะเพราะว่าคือก่อน 5 โมงเย็นเนี่ยเข้าฟรีแต่ต้องมีตั๋วคือในเว็บไปกดคือไม่เสียตังค์เลยแต่มันจะกดได้ประมาณแบบเหมือนประมาณ 5-6 วันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก่อนถึงวันที่เราจะไปอ่ะถ้าหมดแล้วก็คือหมดตั๋วมีโควต้านะครับแต่ถ้ามาหลัง 5 โมงเย็นมันจะประมาณคนละ 40-50 ประมาณเนี้ยแต่ว่าใช้เป็นเครดิตไปซื้อของในร้านอาหารได้ถ้ามาหลัง 5 โมงเย็นคือจริงๆเนี่ยมันเคยเป็นเมื่อก่อนมันร้างไปแล้วตอนโดนออตโตมันบุกก็โดนทิ้งร้างไปเลยใช่แล้วพอทิ้งร้างเสร็จปุ๊บรัฐบาลเนี่ยของซาอุเนี่ยเขาขุดขึ้นมาแล้วบูรณะใหม่หมดเลยทุ่มเงินมหาศาลมากแล้วก็ได้ยูเนสโกรวมถึงอันนี้ก็คือกำลังสร้างใหม่อยู่ถ้าก็น่าจะเป็นแบบกำลังดูแลอยู่อะไรเงี้ยนี่ฮะก็คือมันใช้วิธีการสร้างคล้ายๆกับที่เราเคยไปเนี่ยมันจะมีแบบพวกดินโคลนผสมฟางผสมอะไรเงี้ยดินที่มันเหนียวมากแล้วมันก็แบบสร้างแบบอยู่ได้เป็นแบบเป็น100 ปีโหแล้วเขาทำสวนสวยมากสวยแบบสวยเลยสรุปคือเขาไม่ตรวจ QR code นะอาจจะเป็นเพราะว่าคือเขาบอกว่าจริงมันจำกัดแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้คนไม่เยอะมั้งสำหรับเขาก็เลยปล่อย
เพราะเขามีนับจำนวนคนอยู่เหมือน ใช่ กัน ใช่เมื่อกี้เขานับเป็นจริงๆเขานับเป็นโซนเลย ในนี้เขาไม่ให้ใช้กล้องใหญ่นะครับ ไม่ให้สะพายเลยด้วย ให้เก็บใส่ถุงก็เก็บใส่ถุงก็ได้ จริงๆคือแถวๆในเมืองพอมานั่งอ่านจริงๆ ก็คนพบว่าในเมืองเองเนี่ยก็ไม่ได้ให้ใช้กล้องใหญ่เพราะว่าเขามีการแยกนะเหมือนประมาณว่าแบบถ้านักท่องเที่ยวคือใช้กล้องมือถือกล้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นกล้องใหญ่ก็จะเหมือนกับนักข่าวเหมือนเป็นแบบคอมเมอร์เชียลแบบถ่ายโฆษณาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการไม่ให้คือต้องมีใบอนุญาตถึงจะถือได้ประมาณนี้อ๋อตรงนี้ก็เป็นมัสยิดนะครับเนี่ย The most as hub of the state โอ้แต่มันก็ถือว่าแบบแข็งแรงมากนะอยู่มาได้ขนาดเนี้ยโอ้เขาสร้างจนเป็นเหมือนเมืองใหม่เลยอ่ะโอ้อันนี้ไม่ให้เข้าครับก็เลยดูเหมือนแบบภาพวาดเลยอ่ะเหมือนซอยในภาพวาดโอ้มันเดินไปได้ไกลมากนะคือตอนนี้ทุกอย่างมีความมินิมอลหมดเลยนะว่าแบบมันแบบเรียบๆไม่ได้มีลวดลายอะไรแต่ว่าสวยนะมารวมๆแล้วตอนนี้ก็เป็นแสงเย็นพอดีฮะดูดิสวยสวยสวยตอนนี้เดินทะลุมาหลังสุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเห็นอะไรบ้างโอ้นี่เห็นซากเมืองที่ยังไม่ได้บูรณะฮะที่ยังเป็นแค่ซากๆอยู่เลยเห็นไหมมันจะเห็นข้างในนะว่ามีโคลนมีหินมีฟางมีดินอะไรผสมกันเต็มไปหมดเหมือนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นปรินซ์มิชาริบินซาอุดบินอ่านถูกป่าวว่าเนี่ยโมฮัมเหม็ดพาเลสก็คือเป็น resident ของเขาอะที่อยู่แต่ปิดไว้มีเพลงเปิดเขาบอกว่ารูเล็กๆพวกนี้มันถูกคิดมาแล้วนะ ว่า เวลาอากาศผ่านมันจะเป็นลมเย็นไง อ๋อ มันเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติอะเขาบอกว่าให้เหมือนแบบเวลาร่างกายเราแบบเราพ่นลมอะ อืม อย่างเงี้ยถือว่าถ้าอากาศพ่นลมปกติมันจะร้อนแต่ถ้าเราทำเป็นแบบปากเล็ก อืม ลมมันจะเย็นเวลามันถึงมันโดนอัดอากาศมันจะแบบอุณหภูมิมันจะลดโอ้เขามีมิวเซียมข้างในด้วยนะครับอันนี้เป็น military museum เกี่ยวกับทหารนะฮะเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วทุกคนจะเห็นป้ายทุกป้ายจะเขียนหมดเลยครับเป็นชื่อ Prince นะครับก็คือง่ายๆเป็นที่อยู่ของเหล่าเจ้าชายนะครับนี่ข้างในโอ้ปืนก็คือปืนยาวคือยาวแบบยาวอ่ะ ยาวยังกับหอกปืนสมัยก่อนเท่นะแบบโหแต่นี้หักเท่านี้นี่อันนี้คือกันพาวเดอร์นะครับนี่พวกดินปืนนี่ดีกว่านี่ซาอุดิสวอร์ดนะครับมันเป็นแบบมันจะต้องมีโค้งๆนะแบบตรงปลายอะโค้งส่วนนี้เป็นอาราเบียนสวอร์ดโอ้ยสวยมากอันนี้สวยเลยอะคือลำโพงเนี้ยเจ๋งมากเราจะไม่ได้ยินเสียงเลยถ้าเราไม่ไปยืนใต้ลำโพงคือต้องไปยืนข้างใต้อะเสียงมันจะเหมือนอยู่กระซิบอยู่ข้างหูอะมันออกแบบมาดีมากเลยเห็นปะได้ยินแบบแต่ถ้าออกปุ๊บไม่ได้ยินแหละโคตรเจ๋งอะโอ้ยเข้ามาเจอเป็นแบบรูปแกะสลักโบราณอะไม่ใช่แกะสลักเลยเขาเรียกว่าอะไรนะสลักกำแพงอะภาพเขียนก็เขาทำดีมากนะให้เข้าฟรีแล้วเรื่องเกี่ยวกับ horse นะครับเกี่ยวกับม้านี่อะไรอ่ะน้ำฟรีเหรอจริงไหมเนี่ยดีเกิน
ดีอันนี้หรอมันก็คงฟรีแหละงงมากมีน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยวขอใหม่ได้เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเขาหยิบกันนะก็แปลว่าฟรีไม่ระวังแบบไม่ตอนนี้ก็บอก แต่เขาบอกว่าเป็นสุ่มว่ามีขวดหนึ่งมียาพิษเฮ้ยน่าเกลียดมันเสียสมดุลเขาทำเป็นสามเหลี่ยมสวยงามอะไรเนี่ยไปหยิบไอ้ตรงไอ้หมูไปหยิบให้มันแหว่งอ่ะเขาเรียงไว้สวยๆคนพวกนี้ครับนอกจากไม่ต้องจ่ายค่าเข้าแล้วยังมากินน้ำเขาฟรีอีกนี่ครับนี่สมแล้วเราเป็นประชาชนที่นี่เราได้รัฐบาลดูแลเราอร่อยครับผมไปเขาละหมาดกี่โมงนะเหมือนเขาเริ่มมีคนมาจองที่นั่งละหมาดแล้วมีที่นั่งละหมาดกลางแจ้งนะครับนี่ครับเขาจะมีช่องเห็นไหมฮะสามเหลี่ยมอันนี้ก็คือเป็นเหมือนแอร์ธรรมชาติผมมาหาข้อมูลใช่ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นสามเหลี่ยมคือไอ้รูเนี้ยมันคือแอร์ธรรมชาติเขาบอกว่าความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นที่สูงใช่ไหมฮะเขาก็เลยเจาะไอ้รูเนี้ยไปสูงเพื่อให้ความร้อนระบายออกแล้วเหลือความเย็นใช่ไหมแต่ที่ผมสงสัยคือทำไมต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมอันนี้คือสิ่งที่สงสัยอ่ะพอหาข้อมูลจริงโหคนพบว่าแบบคนสมัยก่อนนี่คือแบบเก่งมากนะฮะเขาบอกว่ามันไม่ต้องใช้ไม้คานเพราะว่าถ้าเราเจาะเป็นสี่เหลี่ยมแบบหน้าต่างเหมือนบ้านเรามันจะต้องมีคานมารับ4ด้านนึกออกปะข้างบนด้วยเพราะไม่งั้นมันก็ถล่มลงมานึกออกไหมแต่สามเหลี่ยมครับมันจะไม่ถล่มมันจะมีการรับน้ำหนักของมันด้วยรูปร่างของมันเองก็คือแบบน้ำหนักมันจะลงมาที่2ข้างโดยธรรมชาติมันไม่ต้องเปลืองไม้ฮะนี่เหตุผลที่เขาทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับโอ้นี่เขาให้ดูนะครับhistory before restoration ก็คือก่อนที่เขาจะมาบูรณะแล้วก็หลังจากบูรณะแล้วก็คือมีกำแพงปิดแต่ว่าข้างในก็ยังคงปล่อยธรรมชาติอยู่นะแล้วก็กลับมาถึงลานกว้างข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งฮะตอนเย็นพอดีโอเคเราจะลองเข้าไปข้างในในนี้ก็มีเหมือนเล่าเป็นยุคต่างๆนะว่าแต่ละช่วงของซาอุดิอาระเบียมีการทำอะไรบ้างอยู่ในห้องนี้โหดูไทม์ไลน์ได้ด้วยนี่ทันสมัยปะล่ะนี่ตั้งแต่ช่วงยุคเดินข้ามน้ำข้ามทะเลทราย400นี่แล้วก็เราสามารถเปิดดูนี่ยุคปีนต้นมะพร้าวเริ่มสร้างนู่นสร้างนี่ต้นอินทผลัมปะเนี่ยต้นมะพร้าวหรือไม่ก็ต้นตาลอะไรสักอย่างเด็ดการค้าครับ1818มันดูได้หมดเลยครับไทม์ไลน์ต่างๆนี่ครับแล้วก็หลังจากเวลาเนี้ยตอนนี้กำลังจะในนี้5 โมงแล้วคือหลัง5 โมงนะครับคนจะเข้ามาที่เนี่ยจะต้องซื้อบัตรเท่านั้นแล้วนะครับซึ่งการซื้อบัตรเนี่ยจะสามารถเอาเงินที่ซื้อครับไปใช้ในร้านอาหารข้างหลังได้ก็คงเหมือนกับเป็นการสนับสนุนแล้วคนที่มาเช่าที่พวกร้านอยู่ก็เหมือนก็มาดูแล้วก็ต้องเอาตังค์ไปใช้นึกออกไหมนั่นแหละแต่เดี๋ยววันนี้ครับเราจะลองไปร้านหนึ่งดูซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่าอยากรู้ตอนเช้าเนี่ยเราไปกินอาหารท้องถิ่นใช่ไหมตอนกลางวันเรากินอาหารในห้างสุดหรูไปแล้วนะครับตอนเย็นมาดูดีกว่าครับว่าอาหารไทยเป็นยังไงมันมีอาหารไทยอยู่ตรงนี้เลยนะครับเป็นร้านอาหารไทยแบบดูดีเลยไปลองไปดูดีกว่าและนอกจากเขตประวัติศาสตร์นะครับที่เป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญของดิริยาที่ห้ามพลาดนะฮะนี่คือบูไจรีเทเรสนะครับตรงนี้ต้องบอกว่านิยามนะฮะว่าเป็น dining hub นะครับกลางเมืองเก่านะเขารวบรวมนะครับร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ชั้นนำเอาไว้เยอะมากมีตั้งแต่อาหารซาอุดิอาระเบียนะครับรสชาติแบบดั้งเดิมไปจนถึงอาหารนานาชาติระดับมิชลินนะครับและแน่นอนนะครับว่าอาหารไทยก็มีนะครับแล้วบรรยากาศคือแบบโอ้โหแบบดีมากนะครับอากาศหนาวด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเขาสร้างที่นี่นะครับทุกอย่างขึ้นมาด้วยสถาปัตยกรรมแบบนัชดีนะครับซึ่งเป็นสไตล์ดั้งเดิมของที่นี่วัสดุหลักที่ใช้นะครับคืออิฐดินเหนียวครับแล้วก็ปูนปลาสเตอร์สีธรรมชาติแล้วก็จงใจนะครับให้พื้นผิวเนี่ยมันเป็นความแบบค
ขรุขระดูมีมิตินะและให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในเมืองโบราณจริงๆนะและถึงแม้ภายนอกนะครับจะดูเรียบง่ายเหมือนบ้านดินในอดีตนะครับแต่ภายในครับทุกคนโอ้โหดีไซน์มาให้มีความเป็นแบบโมเดิร์นลักชัวรี่มากๆซึ่งมีความผสมผสานระหว่างความเก่าและความใหม่ฮะและที่สำคัญครับราคาแรงทุกร้านฮะเราจะเดินไปร้านชื่ออะไรนะลองชิมเป็นร้านอาหารไทยไปดูกันว่าอาหารไทยที่นี่เป็นยังไงเพราะเผื่อบางคนบอกว่าโอ้กินยากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนผมอะแบบมันมีอาหารอย่างอื่นให้กินไหมอะไรอย่างงี้ก็ไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่าเจอของน่าสนใจฮะม้าหมุนซาอุ ม้ามีโอดมี ใช่ แพะ นี่ มีของอะไรนกอะไร ตัวอะไรออริกเหรอ ใช่ นี่ ม้าหมุนเหยี่ยวทะเลทรายอูฐนะฮะมันจะไม่เหมือนภาพจำของเราครับที่เป็นแบบม้าอะไรอย่างเงี้ยนะจริงที่ไทยก็น่าทำนะเป็นช้างเป็นโบเป็นม้านินมังกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบรวมๆกันอ่ะเราก็มีสัตว์ของเราอยู่อ่ะเนี่ยนี่ถึงร้านแล้วครับนี่ฮะลองชิมมาลองหน่อยถึงเวลาแล้วข้าวต้มยำกุ้งมันจะมีแบบว่าต้มยำกุ้ง115ริยาดใช่ก็ตีเป็นเงินไทยเอาแบบเป๊ะๆเลยนะ960 บาท960 บาทก็คือทุกเมนูเนี่ยประมาณเนี่ยจานละเกือบพันนะครับเราก็เลยสั่งไป4อย่างแล้วก็ข้าวเปล่าจานละ10เรียลแล้วก็10เรียลก็100นึงกินก็90 กว่าบาทข้าวหอมมะลิ90 กว่าบาทน้ำเปล่านะครับ still water ก็เขาน่าจะเอาลาดมาให้ดูทรงเนี่ยก็350 บาทนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละ4เอาเป็นว่าในเนี้ยราคาแรงแต่ว่าอันนี้มาชิมให้ดูนะว่ามันมีหลากหลายมีอาหารไทยให้กินตอนนี้เขาเริ่มละหมาดแล้วขอลองชิมดูว่ารสชาติประมาณไหนถูกไหมโอเคนะทอดเป็นไก่ทอดที่มีรสชาติเครื่องเทศนิดนึงถูกไหมโอเคขาดเผ็ดอันนี้มีเปรี้ยวดูจากเส้นแต่ว่าถือว่าโอเคมีแค่ไก่ทอดเท่านั้นที่แต่ว่าเล็กน้อยนะไม่ได้แบบเยอะยังไงกลับมาแถวโรงแรมแล้วนะครับแล้วตอนนี้ตึกKingdom Center ครับเปิดไปไซเบอร์พังเฮ้ยอันนี้ก็เป็นมินิมาร์ทของเขานะครับชื่อมีดเปิด24 ชั่วโมงนะครับก็จริงๆน้ำเปล่าก็ราคาปกตินะประมาณ 1.5 ก็คือ10 กว่าบาทประมาณ10 บาทก็ไม่ได้แพงนะเมื่อกี้เข้าไปดูผ้านะครับแบบชุดแบบคนที่เนี่ยชุดคลุมแบบมินิมอลหน่อยแบบไม่ได้อยากได้ให้มันดู traditional มากเป็นไงฮะเรียบ 1,100 อ๋อ 1,100 ก็ไม่แพงนี่1,000 กว่าบาทเรียลฮะเรียลก็10,000 กว่าบาทไงก็10,000 กว่าบาทคนนี้นี่รวยจังวะก็เลยออกนะฮะนี่พูดรวยปุ๊บนี่เจอ Porsche โอเคเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับเราจะออกไปนอกเมืองซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโซนธรรมชาตินี่แหละจะไปทะเลทรายนะครับทะเลทรายแดงแล้วก็ไปเขาเรียกว่าเป็น the edge of the world นะครับสุดขอบโลกฮะนี่คือชื่อเรียกนะ
ก็จริงๆต้องเหมาทัวร์ไปเนาะปกติก็จะแยกไป 2 ที่แต่ว่าเราเลือกรวมกันไปรอบเดียวเลยนะฮะก็เจอตอนเช้าทุกคนไปเข้าไป Good morning ครับทุกคนทุกท่านเมื่อไปไหนฮะ ไปขี่อูฐไป The Age of the World แล้วก็ไป Resident อะไรอะ ไม่มีคิว นี่ เอาละเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ เราจะไปเรสแซนดูนะครับแล้วก็ไปอะไรนะ The Age of the World นะครับจริงๆปกติบางคนเขารูทเนี่ยเขาไปแยกกันออกกันบ่ายๆคนที่นี่คือเขาไม่ค่อยออกเช้ากันนะฮะแต่ว่าเราทำรวมกันได้เพราะว่าเราก็บอกเขาเลยว่าแบบเราขอเอารวมกันก็คือจองไป2 Booking แล้วให้ทำเป็นโปรแกรมเช้านะฮะผมไม่แน่ใจว่าคันไหนน่าจะคันนี้ปะโอเคอะไรนะhiking Riyadh right okay nice to meet you what's your name อับดุลลาโอเคอับดุลลานะฮะเป็นไกด์นะฮะที่จะพาเรา Hello China, Thailand Thailand. Thailand do you know Thailand โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าเขาบอกว่าในซาอุผู้ชายนั่งหน้าแต่ว่าไม่เป็นไรนั่งหน้าพอดีเย็นติดต้องถ่ายวิดีโอก็เลยนั่งหน้ามันถ่ายง่ายกว่าแค่นั้นเองนะฮะโอเคใครที่อยากลองเที่ยวตะวันออกกลางนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันจะเริ่มต้นจากเมืองไหนดีนะผมแนะนำนะครับซาอุดิอาระเบียนะครับเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อยากแนะนำมากครับเพราะว่ามาเที่ยวที่เดียวนะครับได้สัมผัสครบเลยครับทั้งประวัติศาสตร์ความล้ำสมัยแล้วก็เสน่ห์ของทะเลทรายในทริปเดียวนะรอบนี้ครับเราได้เที่ยวทั้งเมืองริยาดนะครับเมืองหลวงสุดล้ำของประเทศและยังนั่งรถออกไปนอกเมืองด้วยเพื่อไปดูความอลังการของธรรมชาติกลางทะเลทรายแบบใกล้ชิดเลยฮะแน่นอนนะครับว่าคนที่ชอบเดินทางครับต้องรู้จักกับแอร์เอเชียนะฮะสายการบินที่มีเส้นทางบินตรงในเอเชียมากกว่า60เส้นทางอย่างทริปนี้ครับเราเดินทางมาเที่ยวริยาดได้ง่ายมากครับเพราะว่าไทยแอร์เอเชีย X นะครับสูงสุดเลยครับตอนนี้บิน4เที่ยวบินต่อสัปดาห์ซึ่งมีไฟล์ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์แล้วก็อาทิตย์ทำให้การมาเปิดประสบการณ์ตะวันออกกลางครั้งนี้สะดวกกว่าที่คิดแน่นอนครับตอนนี้เราเข้ามาในทะเลทรายเขาขับพุ่งเข้ามาอูฐ เขารู้ว่าเราจะลงตรงนี้แล้วเราขับถ่ายอูฐ ไปได้ให้ถ่ายอูฐหรือเปล่าอูฐเด็กเฮ้ย ใกล้ชิดธรรมชาติใกล้ชิดมาก เลยอ้วงเลยมนุษย์ Same mama. เฮ้ยอูฐด โอ้โหใกล้ชิดธรรมชาติมาก ำนี่อูฐธรรมชาติปะเนี่ยหรือปล่อยหรือยังไงไม่มีคนเลี้ยงเฮ้ยอูฐดำน้องอูฐดำสีดำอยู่ตัวเดียวเลยทำไมโอ้เรียกได้ด้วย Ayah. ขยะ Whoop. อ๋อมีรหัสเปลี่ยนไปเรื่อย Whoop. เอาตัวนู้นมาแทน Whoop. โอ้ย No เอ problem. อ No problem. เอาช็อกโกแลตต้องกินหรอจริงได้เหรอ So they can eat chocolate เฮ้ยมันกินได้ด้วยเหรอ มันกินด้วย โอ้นี่ใกล้ที่สุดเท่าที่ชีวิตจะมีมาเขากินช็อกโกแลตอันใหญ่หน้าตามันน่ารักอะพูดทีเนี้ยเนาะจับได้ไหมล่ะจุ๊บอย่าอยู่อย่าอยู่ ที่สุดบายบาย เราขอบ มาริยาดมีให้เที่ยวแต่เมืองหรือเปล่าต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ครับเพ
ราะว่าที่นี่ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับอยู่ใกล้ๆกับเมืองเลยนะนั่งรถไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่ากิจกรรมที่เราต้องมาทำครับก็คือการแอดเวนเจอร์กลางทะเลทรายฮะที่แรกครับเราจะไปกันที่ Red Sand Dune นะครับหรือว่าเนินทรายสีแดงคือตรงจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนะครับนิยมมากนะที่เราเห็นเป็นทรายสีแดงแบบนี้ครับความลับก็คือแร่เหล็กจำนวนมหาศาลฮะที่ทำปฏิกิริยากับอากาศจนกลายเป็นสนิมเคลือบเม็ดทรายจนเป็นสีแบบนี้ฮะนอกจากมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยนะครับเรายังสามารถมาเดินเล่นนะครับมาเล่นแซนด์บอร์ดได้อีกด้วยนะขี่อูฐก็ได้ครับแล้วก็ยังมีการมาปิกนิกกลางทะเลทรายอีกด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งจุดนะครับที่ควรมาฮะอากาศเย็นเจี๊ยบนะครับทุกคน เด็ดเลยมากสปอร์ตแล้วมาแล้ว ปิดดีกว่า อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเอาแล้วโอ้ ไม่เบาแล้วพี่เขาเซ็งแล้วไม่เบาแล้วเกือบแล้วจุดแวะมั้ง เฮ้ยตัวอะไรวิ่งออกมา เฮ้ยหมา أجا. تعال. ใช่หมาเลยทรายหน้าตา مراحب. السلام عليكم. صباح الخير. كيف حالك؟ طيب. شو اخبارك؟ นี่มองห الله น้า يهنيك بس بيشوفون بس انا بروح عند ابوك. الله อุ้ยเลี้ยงแกะด้วย มีไก่ด้วย تعال تعال. หมาทะเลทรายฮะเหมือนอันนี้มันเป็นแคมป์กลางทะเลทรายนะฮะแล้วเขาก็พาเรามาดูแกะให้แกะมันตกใจมีวิธีเรียกตัวเลยใช่ไอภาษาเรียกสัตว์เขาเยอะจังวะหรือวะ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 แคมป์นี้คืออยู่กลางทะเลทรายเลยครับรอบๆไม่มีอะไรเลยมีเต็นท์2 อันนะแล้วก็เลี้ยงแกะเลี้ยงไก่นะเขาพาเรามาดูแกะนี่อุ้ยแกะอันนี้แบบหูยาวมากมันไม่เคยเห็นน่ะไปแพะไม่ใช่แกะเอาเงอคุณรู้ว่ามีมนุษย์มาตกกระจายกันดิแกะแบะแบะตกใจแบะแล้วมันเป็นแพะที่หูเป็นแผ่นหูเหมือนดัมโบ้อะมันบินได้อะมันไม่เคยเห็นเลยอะไม่เคยได้ยินมาก่อนเฮ้ยเจ๋งว่ะ ابو شيخ. اللي يصلح منها اخذ منه. زين. فيها ديكتات وفيها امور فيها. ما في مشكله. طيب. يلا جو. thank you ก็เป็นแคมป์กลางทะเลทรายนะโอเคแวะอีกแคมป์หนึ่งนะฮะตอนนี้กลางทะเลทรายและนี่คือการมาทะเลทรายครั้งแรกของเขา เย้นะครับ หนาวกว่าที่คิดนะคะทุกคน เพราะมันเป็น ลมมันแรง บางอยู่ เป็น บางยัง ลม อยู่ในฤดูหนาวครับ ถ้ามาเที่ยวทะเลทรายช่วงร้อน อืม ก็จะร้อนมาก อืม ถ้ามาเที่ยวหนาวก็จะหนาวนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดเหมือนน่าจะเป็นจุดที่เขาพามาแหละเพราะมันมีพวกสกีพวกอูฐพวกจุดนั่งพักนะ อดนั่งรอ เวลาเดินทรายก็จะเหนื่อยนิดนึงมันจะเหมือนเหยียบไม่ค่อยไปอะ
และนี่ฮะ ห้องน้ำที่เขาบอก very good นะครับ หามีห้องน้ำไหม พี่มา experience ก่อนเดี๋ยวห้องน้ำ very good เขาบอกว่า very good นะ ออกมาในลุคใหม่นะ มันปิวเก็บ นี่ฮะ นี่อะไรครับ อะไรอ่ะ นี่ค หน้าน ตาเหมือน watermelon จิ๋วจิ๋ว จริง มันคืออะไรนะ เป็นแบบแรงเหรอ น่าจะตักแตงหนึ่ง คือที่เนี่ยเหมือนจะเป็นจุดพักนะฮะ แล้วก็เขามีเครื่องปั่นไฟ มีเต็นท์นะครับ มีโซลาร์เซลล์ มีไฟให้ความสว่างนะครับ แล้วก็ล้อมรั้วสั้นๆ ง่ายๆนะฮะ อยู่กลางทะเลทราย เอ๊ะ มีสนามนี้ด้วยวอลเลย์บอล ดูสิ มีอูฐ1 ตัวนะครับเฝ้ารอเราอยู่ และแน่นอนนะว่า เขาคือคนเดียวที่ไม่เคยขี่อูฐมาก่อนในชีวิตก็นั่นแหละฮะก่อนแน่น Good. No จับ problem. แน่นๆนะเกาะแน่น Yes. ๆจับแน่น ๆแน่นๆนะตอนมันลุกอะ ๆโอ้โห โอเค โอเค โอ้ยตะคริวจะกินตะแคงเก่งเกินอ่ะ เคยครับมันดูขี้เกียจมันขี้เกียจลงThank you เอาละนี่โอ้ยเลยบายบาย ไปเฮียไปเร็วด้วย ลาก่อนเอาไปแล้ว กลางทะเลทรายจะต้องปล่อยลมยางให้มันแบบโอเค อ๋อ เล่นอันนี้เหรอ ฉันสินะ เอ้ย เอ้ย เออ
จุ๊บเร็วต้องจุ๊บแหละกลับมาแล้วยังปลอดภัยนะสนุกดีครับหวาดเสียวฮะแล้วก็ต้องเกาะดีๆนะครับแต่ว่าต้องปิดปากนะไม่งั้นทรายเข้าปากเพราะว่าเราจะร้องเนี่ยจังหวะเนี้ยทรายจะเข้าปากเราเลยต้องปิดเอาผ้ามาปิดปากไว้ แล้วมันเร็วไหม ไม่เร็วมาก จริงเหรอมันดูเร็วอยู่นะ มีแค่จังหวะตรงเมื่อกี้ลองหน่อยไหมฮะเฮ้ยไอ้หนูไม่เอาเลยไม่หวาดเสียวนั่นแหละครับแล้วเขาลายต่อไปจบแล้วนะครับกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมนะครับต่อไปเป็นการถ่ายรูปสวยๆนี่คือเราเอามาถ่ายทะเลทรายนะเขาพรีเซนต์หญ้าครับว่าเนี่ยมีหญ้าขึ้นตรงนี้นะอุ้ยปูไฟดูดนะครับแบบ ความภาคภูมิใจของเขามีหญ้าขึ้น แล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันเขาพาเรากลับมาที่เต็นท์นะฮะแล้วก็บอกว่าพักผ่อนกันตามสบู่เดี๋ยวเขาจะพาไปจุดอื่นต่อนี่เต็นท์เขานะโอ้คนอุ่นกายสบายใจโอเคแล้วนี่ใน เรียกว่าอะไรกระ เต็ โจ น มเต็นท์ เต็นท์ซาอุเดี๋ยวเขาน่าจะทำข้าวมั้งดูทรงแล้วเขาบอกว่าระหว่างรอครับให้เราฝึกวิชาการโจมตีไปก่อนเนี่ยนะเกือบแล้วแกเกือบตาย ถ้าลมไม่พัดแกตายไปแล้ว นี่
ยังไม่ทันทำอะไรเลยไอ้นักวอลเลย์ทีมชาติกันแล้ว อ๋อไม่เป็นนะไม่เป็น จริงด้วย ลูกมันไม่มีลมเลย เซตก่อนเซตนี่ทูมาทูไง2-2นี่อยู่ตรงนั้นเซตอย่างงี้เซตท้ายเขาไม่ไม่เอาแล้วคุณไม่เป็น แต่ก็อร่อยดีเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะครับเมื่อกี้ก็เป็นการพักจิบชาหวานมาก ก็ใส่น้ำตาลเยอะนะแล้วก็กินแครกเกอร์ก็เดี๋ยวไปที่ต่อไปนี่เป็นภูเขานะมันก็ต้องเติมลมเพราะเมื่อกี้ปล่อยลมไปตอนขับรถนะมาเติมลมก่อนโอเค Can we take some photo here just 5 minutes okay very good ตรงนี้แบ็กกราวด์มันสวยนะหวานเจี๊ยบเป็นลม โอเคตอนนี้เข้ามาในเมืองครับแวะมากินข้าวกันร้านชื่อว่าอะไรวะเนี่ยอ่านว่าออกนะที่นั่งกินเขาเป็นยังไงเหรอต้องใช้มือหรือเปล่า This roast chicken jarish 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 This rice with the milk jarish yes ทำไปเล่นไปกินเลย ได้มืออากาศที่สุดอิ่มเรียบร้อยฮะอร่อยดีนะแบบมันฟีลคล้ายๆข้าวหมกนะครับแต่ว่าก็จะมีรสชาติที่แตกต่างนิดนึงแล้วก็ไก่อร่อยดีข้าวก็กินง่ายไงกินง่ายกว่าที่คิดเยอะนะครับโอเคเราจะไปที่ต่อไปนะที่เขาเคลียร์ตังค์แล้วตอนนี้ขับมาแล้วก็ถนนเป็น เป็นแบบเมื่อกี้มันคือ end of roadway แล้วเป็นป้ายไม่เป็นถนน ออฟโรดนิดนึงสั้นๆเพราะนั้นรถที่เข้ามาครับมันจะต้องเป็นรถที่ ลุยได้ ลุยได้นิดนึง SUV ปกติ
ก็จะจ้างคนพามาแหละเคยตอนแรกมีความคิดว่าจะเช่ารถขับมาเองนะครับ แต่อาจไม่มั่นใจหมายถึงว่ากลัวมันไม่มีสัญญาแล้วมันแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยคิดว่าจ้างเป็นขับอย่างนี้น่าจะเซฟกว่าในที่เราไม่มีความรู้นะตอนนี้ข้างๆก็จะเป็นแบบเทือกเขาสวยงามยาวเลยถึงแล้วนะครับนี่คือ The Edge of the World นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเขาเรียกว่าเหมือนตรงนี้เป็นจุดสุดขอบโลกอ่ะไม่เป็นความหมายเพราะว่ามันมองไปแล้วมันเป็นแบบเป็นเส้นขอบฟ้านะฮะก็คือเวลาซื้อทัวร์มาครับมันจะมีแบบไฮกิ้งคือเดินมาที่นี่แล้วไฮขึ้นไปนิดเดียวแค่นั้นเพื่อไปดูสุดขอบโลกไปดูกันไปต่ออีกที่หนึ่งครับนี่บอกเลยครับว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะครับถ้าใครมาริยาดนะครับต้องมาจุดนี้นะครับแล้วผมก็แนะนำนะว่าคุณควรจะเหมารถมานะครับเพราะว่าเส้นทางในการขับมามันค่อนข้างออฟโรดนิดนึงนะฮะที่นี่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการนะครับว่ายับบันฟิรอยนะครับแต่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อ Edge of the World นะครับหรือว่าสุดขอบโลกฮะมีลักษณะเป็นขอบหน้าผาสูงกว่า300 เมตรนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาทูไวนะครับจากบนนี้นะครับเราจะมองเห็นผืนทะเลทรายแบบไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าอันนี้เราไม่ได้ขับรถมากันเองนะครับและผมก็ไม่แนะนำให้คุณขับรถมาตรงนี้เองด้วยนะเรามากับทัวร์นะครับที่มีชื่อว่า Riyadh Hiking นะครับและโดยปกติเนี่ยเราจะต้องซื้อ2กิจกรรมนี้แยกกันใช่ไหมแต่ด้วยความที่ว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับก็เลยติดต่อทางทัวร์ไปโดยตรงนะครับในเว็บไซต์ของเขานะว่าขอรวบ2กิจกรรมนี้ไว้ในวันเดียวกันเลยได้ไหมซึ่งเขาก็โอเคนะครับส่วนเราโอเคอยู่แล้วครับเพราะว่าอาจจะนั่งรถนานหน่อยครับแต่ถือว่าตอนเช้าได้ไปทะเลทรายแดงนะครับแล้วก็ตอนเย็นไปที่สุดขอบโลกกันนั่นเองฮะรวมทั้งหมดนะครับ4คน2กิจกรรมนะครับราคาอยู่ที่ 2,600 รียัลนะครับหรือประมาณ 22,000 บาทนั่นเองครับโอ้ยโอ้ยิ่งใหญ่มากเหมือนเขาจะต้องขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่า What happened เกิดอะไรขึ้นไปที่สุดขอบโลกข้างบนครับขวาก่อนแล้วค่อยไปซ้ายก็ได้โอเคจะถึงขอบแล้วนะฮะโอ้แต่มองย้อนลงไปแล้วแบบสวยมากดูดิว้าวโอ้ตกไปตายเท่านั้นโอ้โหสวยมากวิวแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันขึ้นลูกแรกเสร็จแล้วนะฮะเดินไปต่ออีกฝั่งหนึ่งหาหลายๆวิวเราจะเดินเข้าไปลูกนู้นแล้วก็ถ่ายย้อนกลับมาลูกแรกให้เรายืนเมื่อกี้นะฮะเพราะว่าดูจากรูปเรฟเฟอเรนซ์แล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นไม่เห็นแล้วได้แล้วโอเคเราต้องลงแล้ว ไม่พูดจริง
เอาเขานัด5:30ไงกว่าเราจะลงไปถึงก็5:30พอดีทำอะไรนะ ได้ช็อต เอาขอฟุตหนึ่งโอเคลองล่างนะทำอะไรอ่ะ เรียบร้อยครับ สวยงามไหมฮะใช่ท้องฟ้าสวยมาก นี่ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ฮะแบบสวยอะบรรยากาศดีมากโชคดีมากเลยวันนี้ มาแล้วแบบทุกอย่างเป็นใจเห็นปะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน น่ารัก ใช่ก็คือนั่งดูตรงนี้เลย นั่งหน้ารถแล้วก็กินข้าว เขาก็จะเตรียมเป็นอาหารเอาไว้ให้ฮะแต่เราไม่ได้ซื้อนะครับ เราอ้ายคนจน จึงต้อง หม ท ด น แล้ว ตอนแรกก็เห็นเขาละหมาดกันก็ไม่คิดในใจว่าคนไกด์เราไม่ไปละหมาดด้วยกับเขาเหรออ๋อเดินไปแล้วฮะเห็นเขาละหมาดกันปุ๊บหยิบเสือเดินไปเลย ด้วยความว่องไวนี่ไปฮะเข้าพวกนะครับถึงเวลาพอดีถึงแล้วนะครับ นั่นเลยอ่ะ โอเคลาอับดุลลาก่อน Thank you Abdullah Okay nice to meet you Nice to meet you. Welcome. Bye bye good night Bye. เรียบร้อยครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินกันแล้วนะครับ ก็จะบินกลับนะครับประเทศไทยของเรานะฮะก็ต้องบอกว่านี่คือเมืองหลวงนะครับที่ทันสมัยมากๆของซาอุดิอาระเบียนะครับจริงๆต้องบอกว่าของจริงเนี่ยเที่ยวง่ายกว่าที่คิดนะครับมันก็มีตั้งแต่แบบที่เที่ยวราคาถูกๆนะครับแล้วก็มีแบบราคาแพงเวอร์ๆไปเลยอันนี้แล้วแต่คนชอบครับและตอนนี้ครับทุกคนไทย Air Asia X นะครับมีบินตรงเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งดอนเมืองมาถึงริยาดนะครับผมมากถึง4เที่ยวบินต่อสัปดาห์ครับขาไปเนี่ยออกเดินทางช่วงเย็นๆนะไปถึงซาอุประมาณช่วงค่ำก็เหมาะสำหรับคนประเภทผมครับคืออยากมาพักก่อนนะฮะแล้วก็แบบว่าอีกวันนึงค่อยไปเที่ยวอะไรเงี้ยนอนเตรียมตัวก่อนครับส่วนขากลับนะครับก็จะเป็นช่วงค่ำนะครับบินไปถึงตอนเช้านะครับก็นอนพักบนเครื่องแป๊บเดียวครับตื่นมาอีกทีถึงบ้านแล้วอะไรแบบนี้นะฮะก็ใครอยากนั่งนะครับสัมผัสทั้งเมืองมรดกโลกนะครับแล้วก็เมืองกลางทะเลทรายนะฮะบอกเลยว่าไม่เหมือนภาพจำนะเพราะว่าจริงๆทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยซาอุดิอาระเบียมันเป็นยังไงเดินทางแล้วมันโอเคไหมผมบอกเลยว่าปลอดภัยมากทันสมัยมากแล้วก็มีที่เที่ยวธรรมชาติด้วยนะฮะก็ไปจองตั๋วได้เลยครับที่ airasia.com นะครับและแอป Air Asia Move นะครับผมแล้วก็บินตรงมาเปิดโลกกันที่ริยาดได้เลยครับทุกคนส่วนใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไปบินแล้วฮะบาย และตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย